วันนี้ก็เป็นเรื่องรองเท้าของชาวฮิปฮอปชาวสตรีทใส่แล้วมีออร่าเหลือเกินแสงออกตีนใช่มีบารมีติดตีนเรากำลังพูดถึง Air Jordan รองเท้าที่มันไม่ใช่แค่เอาไว้เดินเอาไว้ใส่ธรรมดามันเป็นความเชื่อสัญลักษณ์ของความเท่แม้เวลามันจะผ่านไปแบบ40ปีแล้วอะมันยังเป็นที่ใฝ่ฝันของเด็ก Gen Z อยู่ณปัจจุบันเฮ้ยอยากได้ Air Jordan 1ตีนหรือแม้กระทั่งรุ่นใหญ่รุ่นโตก็อยากได้เป็นรองเท้าที่ควรมีประดับอยู่ทุกบ้านบางคนแปะฝาบ้านเพราะบางคู่แม่งควรแปะจริงๆไม่ควรใส่แล้วรู้ไหมว่าตอนเนี้ย Jordan Brand เนี่ยมีรายได้ต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะ6.5 พันล้านดอลลาร์เท่านั้นเองหรือราวๆสัก234,000 ล้านบาทตัดภาพไปที่ Michael Jordan นั่งกินส้มตำอยู่แล้วก็มีเงินวิ่งเข้ามาเรียกได้ว่านอนหลับก็มีตังค์เข้าตลอดเวลาก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะว่ากันว่าทุก5วินาทีอะเงินเข้าบัญชีละ$1ประมาณนั้นนะแล้วก็ตีเฉลี่ยประมาณวันละ600,000อะบาทนะโอ้ยนี่คือชีวิตเปรมปรีของ Michael Jordan เดี๋ยวเราจะพานั่ง Time Machine ย้อนเวลากลับไปจุดกำเนิดของ Air Jordan คู่แรกเกิดมาในปี1985นี่ Air Jordan 1 OG เปิดตัวในราคา$65เท่านั้นเอง2,000กว่าบาทแล้วถ้าวันนี้เข้าไปดูในเว็บ StockX นะหรือในสะสมก็ได้ที่คนไทยเข้าไปดูไปหาเลย1985 Air Jordan OG ราคาเท่าไหร่กันครับตอนนี้ราคาแค่$30,000ถ้วนหรือก็ล้านกว่าบาทโดยประมาณนะขึ้นอยู่กับไซซ์สภาพดีหน่อยก็แพงที่สำคัญคือแบรนด์นี้มันไม่ได้มีแต่ตังค์นะมันก็มีช่วงขาลงเหมือนกันมันไม่ได้แค่แบบจะขึ้นอย่างเดียวเพราะว่ามันโดนแบนโดนล้อก็มีโดนคู่แข่งแย่งนักกีฬาไปก็มีเสียรายได้ไปเป็นพันล้านดอลลาร์ก็มีแต่ทำไมทุกวันนี้ Air Jordan ไม่ยังคงเป็นรองเท้าในมุมของโอนะยังคงเป็นรองเท้าเบอร์1สนีกเกอร์เบอร์1ของโลกแล้วทำไมรองเท้า40กว่าปีโก็ถามหน่อยเถอะเด็กปัจจุบันเนี่ยGen Z ที่ดูคลิปเราตอบหน่อยรู้จัก Michael Jordan ไหมเคยเห็นไหมว่าเก่งยังไงแล้วทำไมมันต้องมีติดตีนก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดกันคอมเมนต์กันมาหน่อยอยากได้ Air Jordan คู่ไหนมากที่สุดคอมเมนต์ไว้ให้เราอ่านหน่อยมาเริ่มกันเลยช่องเราก็ต้องเริ่มกันก่อนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาด้วยนะครับถ้ากดไลค์แล้วไปเริ่มด้วยประวัติ Michael Jordan ก็เป็นประวัติคร่าวๆของเขาเกิดปี1963ก็เข้ามหาลัยที่ University of North Carolina ก็เริ่มดังเพราะว่าไปชูตลูกชี้ขาดได้แชมป์ NCAA ปี1982 The time, 18. Shot, Jordan, Michael Jordan. ทั้งที่ตอนนั้นยังเป็นแค่ Freshie ก็คือเพิ่งเข้าปี1อะใช่ต้องเข้าปี1นะครับตอนนั้นทุกคนแบบใครวะไอ้นี่เป็นใครวะทำไมมันเก่งสักแล้วก็ปี1984ครับ MJ ก็โดน NBA draft เข้าไปตอนนั้นอายุ21 Chicago Bulls ได้ตัวไปเป็นลำดับที่3ก่อนหน้านั้นมี Sam Bowie ที่ Portland เอาไปคนบ่นว่าทำไมไม่เอาจอร์แดนวะทำไมมึงไปเอา Bowie คือสรุป Bowie ก็คือเจ็บบ่อยจนหายไปจากบรรดาวงการไม่ได้ดังใน NBA ใช่ไม่รู้จักเลยแทบไม่รู้จักเลยส่วนตอนนี้ MJ เป็นไงครับตอนนี้นั่งกินส้มตำนับเงินอยู่บ้าน เป็น GOAT แล้วก็มีจุดเปลี่ยนตอนนั้นเนี่ย MJ เนี่ยยังไม่เซ็นกับ Nike นะครับตอนนั้นน่ะเขาอยากไปเซ็นกับ Adidas มากกว่าเพราะต้องบอกว่า Adidas ตอนนั้นคือเบอร์1เบอร์ต้นนะต้องบอกว่ารองเท้าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นรองเท้าเหมือน Streetwear อย่างทุกวันนี้รองเท้าจาก Adidas Nike เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ทำขึ้นเฉพาะนักกีฬาโดยเฉพาะคือใส่เล่นกีฬาแต่ Adidas เนี่ยดันไปแบบง้องแง้งงอแงก็ไม่ยอมอยากจะทำรองเท้า Signature ให้เพราะตอนนั้นยังเป็นเด็กคือต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่อะมันต้องจบมหาลัยก่อนถึงจะเข้ามาในลีกได้ใช่ แต่ MJ ยังไม่จบเลยแล้ว Adidas เขาเป็นเบอร์1เขาก็บอกว่าเซ็นกับ Jordan ไปแม่งไม่คุ้ม ใช่ก็คือยังไม่มั่นใจในตัวนั่นแหละแล้วก็ Converse Converse ก็คือเบอร์2ใช่ตอนนั้นก็ใหญ่เหมือนกันก็มี Magic Johnson ที่ใส่อยู่แล้วก็ Larry Bird Converse ก็ไม่สนใจ Jordan ด้วยเหตุผลเดียวกันใช่ Adidas แต่ Nike ครับที่ตอนนั้นยังไม่ได้ดังเท่าทุกวันนี้นะยังไม่ได้คูลเหมือนทุกวันนี้กำลังแบบต้องหาทางรอดเพราะว่ายอดขายไม่ค่อยดีก็เลยต้องตัดสินใจเสี่ยงโดยการเสนอดีลกับ MJ มูลค่า$500,000ต่อปีซึ่งถามว่าเยอะไหมตอนนั้นไม่ได้เยอะนะ เสนอให้เป็นเวลา5ปีพร้อมโบนัสต่างๆนานาแล้วก็มีสร้างลายรองเท้าของตัวเองก็คือ Jordan ใช่ก็ถ้าเทียบสมัยนั้นก็เหมือนก็พวก MJ คนหนึ่งก็คือ Magic Johnson Larry Bird อะไรพวกเนี้ยคือรายได้เป็นล้านคือถ้าเทียบ
ดีลของจอร์แดนน่ะมันไม่ถึงครึ่งของซุปตาร์พวกนั้น เรียกว่าดีล Nike กับจอร์แดนเนี่ยมันการเหมือนเสี่ยง ตอนนั้นเนี่ยคนก็ด่า คือตอนนั้นแบรนด์กำลังจะตาย ใช่ ดิ้นเฮือกสุดท้ายเพื่อปูเอา Michael Jordan วะ ไปเอาเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ คนในวงการก็แบบโง่หรือเปล่าวะ หารู้ไว้ว่า โอ้โฮ แม่งยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ ตอนนั้นเนี่ย Nike ส่ง Air Jordan 1 สีดำแดง ที่เราเรียกว่า Red นี่แหละ Black กับ Red ใช่ ก็ส่งไปให้ MJ ใส่แข่ง แต่ว่า NBA ดันมีกฎเรื่อง Uniformity of Uniform ก็คือต้องใส่ชุดสุภาพ ก็คือเอาง่ายๆต้องมีสีขาวเป็นหลักนะครับ แต่ Air Jordan ตัวเนี้ยดำแดง แล้วก็ NBA ประกาศเลยออกว่าแบน NBA บอก Jordan บอกว่า ขอโทษนะครับ MJ รองเท้าคุณผิดกฎนะฮะ ตอนนี้ห้ามใส่ลงสนามนะครับ ถ้า Jordan ใส่อยู่เนี่ยจะโดนปรับ $5,000 ต่อเกม ก็ประมาณ 180,000 แล้วตอนนั้น Jordan ได้เงินเท่าไร เขาบอกตอนนั้นน่ะ Jordan ได้เงินไม่ 500,000 หรือไงนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนั้นเป็น Rookie ไง เดือนมันไม่ได้เยอะ ให้จ่ายค่าปรับ $5,000 ทุกเกม ไม่ไหว Jordan บอก Jordan ไม่ไหว เกือบทำให้ Air Jordan ไม่เกิดขึ้น นี่แหละ ไม่งั้นนี่ก็ Air Jordan เราก็จะไม่ได้เห็น จะไม่มีใส่ถึงทุกวันนี้นะ เพราะ NBA แม่งจะไปแบน แต่ปัญหาเนี่ย Nike บอก เรื่องเล็กชีพติ๋ว แล้วกูจ่ายเอง ป๋าโชว์ป๋า กูจ่ายเอง จะจ่ายค่าปรับให้ แล้วไม่พอทำโฆษณาทำ Ad ขึ้นมาอีก On September 15th, Nike created a revolutionary new basketball shoe. On October 18th, the NBA threw them out of the game. Fortunately, the NBA can't stop you from wearing them. Air Jordans. ก็คือเหมือนบอกว่า Nike เนี่ยคิดค้นรองเท้ามหัศจรรย์ขึ้นมา แต่ NBA ไม่ยอม NBM เคลี้ยงรองเท้ากูทิ้งไป แต่โชคดี NBA ไม่สามารถหยุดคุณจากการที่จะหาใส่มันได้ กลายเป็นแคมเปญขึ้นมาใคร ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ยิ่งแบนกูยิ่งอยากใส่ กลายเป็นว่าไอ้แอดเนี้ยไอ้โฆษณานี้โคตรเจ๋ง กลายเป็นว่านี่ไม่ใช่โฆษณาขายรองเท้า แต่เป็นโฆษณาขายแบบกระบวน attitude ที่แบบกูไม่ยอม คือคุณไม่ต้องเป็นนักบาสก็ได้ คุณไม่ต้องเป็นจอร์แดนก็ได้ แต่คุณสามารถใส่รองเท้าที่ NBA ยังกลัวได้ กลายเป็นว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส กลายเป็น legendary marketing เข้าไป คราวนี้ผลเป็นยังไงล่ะครับกูคนทั้งอเมริกาอยากใส่รองเท้าที่ถูกแบนนี้ขึ้นมา คือถ้าไม่แบนเนี่ยพูดจริงมันไม่ดัง ธรรมดา กลายเป็นธรรมดา คือไอ้ยิ่งผิดกฎยิ่งแบบไม่ถูกกฎหมายเนี่ยอยากหาซื้อ คือ Nike ลงทุนโฆษณาแคมเปญเนี้ยประมาณ 500,000 เหรียญครับ รวมค่าปรับอีกก็ let's say ก็ประมาณสัก ให้เต็มที่หลงก้งล้านเหรียญยอดขายในปีนั้น 163 ล้านเหรียญครับท่าน โอ้ย ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,800 5,800 ล้าน เหมือน NBA เนี่ยไม่ได้แบน แต่ NBA เนี่ยกลายเป็นว่าจุดไฟทำ Nike แม่งดังขึ้น จะล้มกลายเป็นกูคราวนี้ผงาดค้ำโลกขึ้นมาเลย ตอนนั้นเนี่ยคิดดูว่าถ้าวันนี้ Nike ไม่บ้าพอยอมแพ้กับกฎโง่ๆของ NBA เนี่ย Air Jordan ก็คงไม่เกิด Sneaker Culture ก็คงไม่เกิด แล้วก็โลกฮิปฮอปกับแฟชั่นก็ไม่เหมือนที่เรารู้จักในวันนี้ แล้วก็มาดูราคากันบ้างนะครับ Air Jordan 1 OG 1985 Bread เนี่ยใน StockX อย่างที่เราบอก ราคามิ้นๆหน่อย$30,000 ประมาณล้านนิด ประมาณล้านบาท คือจากรองเท้าราคา65เหรียญนะ ๆ 2,000 กว่าบาท ตอนนี้ถ้ามีรองเท้าAir Jordan คุณซื้อตึกได้นะ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังซื้อตึกได้จริง นี่คือท็อป 3 ของ Air Jordan ที่ขายไป ครับ เริ่มจากคู่แรกตัวพีคๆเลย Air Jordan 12 Flu Game เกมวอนปี 97 ใน NBA Final เกมสุดท้าย ก็คือเป็นเกมที่ตอนนั้นจอร์แดนป่วย เขาตอนแรกเขาบอกว่าเขาเป็นหวัด แต่จริงๆแล้วเป็นอาหารเป็นพิษ น่าจะไปซัดส้มตำปลาร้ามา เป็นเกมสุดท้ายนัดชี้ชะตา จอร์แดนป่วย แต่กด 38 แต้ม พาบูสชนะครองแชมป์ครับ รองเท้าตัวนี้คู่นี้นัดนี้ AJ12 ถูกประมูลพร้อมลายเซ็นไปที่ 1,380,000 เหรียญครับท่าน หรือราวๆเกือบ 50 ล้านบาท โอ้ย โอ้โหไปงาน คือรองเท้านี่มีลายเซ็น MJ ด้วย มีลายเซ็น แล้วก็เป็นโมเมนต์ประวัติศาสตร์เป็นรองเท้าแบบเขาเรียก Flu Game ต่อมา Air Jordan OG Bread เป็นรองเท้าที่จอร์แดนใส่ในเกมแรกของที่เข้าลีกและเซ็นลายเซ็นไว้ เป็นคู่แรกเอาง่ายๆเป็นคู่แรกที่โลกได้รู้จัก Air Jordan ประมูลไปที่ $560,000 สหรัฐ ก็ราวๆ20 กว่าล้าน เจ็ดเข้ ประมูลในปี 2021 นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าผ่านไป35 ปีแต่มันยังปิ๊บอยู่เลย ยังมีเสียงตีนอยู่เลยแล้วก็เขาพิสูจน์ว่าเป็นคู่จริงเพราะว่าจอร์แดนใส่รองเท้า2 ข้างไม่เท่ากัน
ค่าหนึ่ง13ค่าหนึ่ง13.5แล้วก็แน่นอนมีลายเซ็น มี แล้ว ลาย ก็ เซ็น สภาพนี่ก็ยังดีอยู่อะต่อมา โอ้โห คู่นี้เป็น Air Jordan 13 Bread อีกแล้วนะครับ ก็ใส่รอบชิงในเกมปี 1998 The Last Dance อ่ะ คือเป็นปีสุดท้ายของจอร์แดนกับ Chicago Bulls แล้วนะครับ ก็ราคาปิดไปที่$2 ล้าน ก็ กว่า ราวๆ79 ล้านบาท โอ้โห ประมาณนั้น โอ้โห เป็นไง เป็นไง เพราะว่าตัวเนี้ยประมูลหลังจากสารคดี The Last Dance มันเลยแบบ โอ้โห อิน แต่ยังไม่หมดเท่านี้ มันยังไม่พอครับท่าน ยังไม่พอ มันยังมีคอลเลกชันที่โคตรของโคตร โคตรพ่อโคตรแม่แพง ก็คือ The Dynasty Collection เพิ่งประมูลสดๆร้อนๆเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ครับเป็นเซตรองเท้า 6 คู่สุดพิเศษที่ใส่ในเกมที่ชนะ ที่ได้แชมป์ NBA ทั้ง 6 ของ คือ จอร์แดน ให้ทายประมูลไปที่เท่าไหร่ บอกให้ก็ได้ $8 ล้านครับ โอ้โฮ ประมาณเกือบ$300 ล้านน่ะ โอ้โฮ เขาบอกว่านี่เป็นการขายรองเท้าเกมบอลแพงที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่โลกนี้เคยมีมา ก็ตีแทบเกือบคู่ละล้านกว่าอะ คู่ละ$1 ล้านน่ะ โอ้โฮ คือจากรองเท้าที่ NBA แม่งแบนน่ะ อืม กลายเป็นทำให้มีมูลค่าเท่านี้ได้ยังไงอะ อืม โอ้โฮ มันไม่ได้เป็นของสะสม แต่แม่งคือประวัติศาสตร์ มันคือวัฒนธรรมของ มันเป็น Pop Culture ก็ได้ มันจะเป็น Hip Hop Culture ก็ได้ มันจะเป็น Street Culture ก็ได้ มันทำให้ประวัติศาสตร์ของ Sneaker Culture มันเปลี่ยนไปตลอดกาล ครับ นี่คือความสำเร็จของจอร์แดนที่เราพูดมา คืออาจจะคิดว่ามันจะมีแต่ด้านความสำเร็จด้านสวยงาม แต่จริง ๆ แล้วไม่นะ เพราะว่าเขาก็เคยพลาดโอกาสสำคัญโอกาสทอง ที่ถ้าตอนนั้นเนี่ยคว้าไว้ได้เนี่ย มันจะทำให้โอ้โฮมูลค่าของธุรกิจของเขาเนี่ยมากกว่าโหดกว่านี้เป็นหลาย10 เท่า โอ้โฮ เยอะแน่ๆ ถ้าได้คนนี้นะ ใช่พลาดครั้งแรก Kobe Bryant โอ้โฮ เรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งที่หลายคนบอกว่า นี่คือ New MJ แล้วกัน คือตอนนั้นต้องย้อนกลับไปปี 2003 ตอนนั้น Kobe Bryant เนี่ยเป็นดาวรุ่ง Kobe เนี่ยหมดสัญญากับ Adidas พอดี ทำให้ตอนนั้นเขากลายเป็น Free Agent ของรองเท้าอะเนาะ แบรนด์หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็รุมจีบ Nike Jordan Brand ก็จีบ Converse Reebok อะไรเนี่ยจ้องอยู่ ต้องบอกก่อนว่า Nike กับจอร์แดนคนละแบรนด์กัน ใช่ ต้องบอกก่อน แล้วก็ใคร ๆ เนี่ยก็อยากได้ Kobe เนี่ยมาร่วมด้วย Jordan Brand เนี่ยก็แสดงความสนใจด้วยการทำ PE ก็คือเหมือนเป็น Player Exclusive ขึ้นมาเป็นรุ่น Air Jordan 3 และ Air Jordan 8 ก็ใช้สี Laker ให้ Kobe ใส่ แต่สุดท้าย Jordan Brand ก็ลังเล เพราะว่าไม่กล้าทุ่ม เพราะตอนนั้นสัญญาให้ ใช่ เพราะตอนนั้นน่ะแบรนด์มันไม่ได้ใหญ่เท่าทุกวันนี้ไง มันเพิ่งเริ่ม คิดว่าการจะทุ่มเงินให้ Kobe ระดับแบบเนี้ยมันเสี่ยงเกินไป แล้วสุดท้ายก็ Nike Main Brand นะ เอาไปแดก ก็คือเสนอแบบไม่กะดีลให้เลย เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Kobe นี่กลายเป็น Nike for Life ก็คือเซ็นกับ Nike ไปตลอดชีวิตเลย แล้วก็มี Signature Line ของตัวเองก็ Kobe นะที่แบบฮิตมากโดยเฉพาะในวงการนักบาสปัจจุบันนี้ก็ยังใช้กันอยู่ แล้วก็หลังจากที่ Kobe ไปแล้วอะก็รองเท้า Kobe นี่ก็โอ้โฮ ก็ช่วง hype อะเนาะ ช่วง hype ก็ช่วงที่ Kobe เสียชีวิตก็คนก็รำลึกถึง Kobe รองเท้า Kobe ก็ราคาขึ้น ใช่ แบบบ้าเลือด ถ้าตอนนั้นเนี่ย Jordan Brand เนี่ยคว้าได้อะ อื้อฮือ ตอนนี้ก็จะกลายเป็น MJ บวก Kobe นี่แม่งจะเป็นคอมโบที่สุด ก็ Jordan เนี่ยเขาบอกว่าเสียมูลค่าเนี่ยเกือบ $3,000 ล้านเลย เพราะว่าอันนี้คือรายได้ที่ Kobe ทำให้ Nike ใช่ แล้วก็ครั้งที่ 2 นี่ก็ โอ้โฮ จะเป็นใครไปไม่ได้ คือ LeBron James ก็ปี 2003 เหมือนกันนะ Nike ทุ่ม$90 ล้านตัดหน้า จอร์แดนในการเซ็นสัญญาเด็กมัธยม กล้าทุ่มทุน เขาเล่นคือเซ็นก่อนที่จะมาเป็นผู้เล่น NBA เลยด้วยซ้ำ ใช่จองไปแล้วจองตั้งแต่ก่อนที่จะเข้า NBA ถือว่าเป็นสัญญา เขาว่ากันว่าเป็นสัญญาที่บ้าเลือดที่สุด ใครหลายคนก็มองว่า$90 ล้านจะคุ้มเหรอมึงไปเสี่ยงกับเด็กอย่างงี้ แต่ LeBron ก็พิสูจน์แล้วว่า คุ้มไหมล่ะ คุ้มชิบหายเลยล่ะ คือตอนแรกอะเขาบอกว่าจอร์แดนก็สนใจที่จะเซ็นเหมือนกัน แต่ว่าทุ่มเงินไม่พอ สู้ Nike ไม่ไหว แล้วก็ตอนนั้นน่ะเขายังโฟกัสไปกับการต่อสัญญานักกีฬาที่มีอยู่ในมือด้วย อย่าง Carmelo Anthony Chris Paul อะไรพวกเนี้ยก็ยัง maintain อยู่ด้วย มันก็เลยทำให้ไม่สามารถไปเพิ่มเงินสู้กับ Nike กับ LeBron ได้ ก็เลยเสียไป Nike เอาไปแดก Nike เอาไปแดกอีกแล้วครับท่าน และไม่ใช่แค่นั้น คือปิดโอกาสให้จอร์แดนเซ็นเลย ก็คือทำสัญญา Lifetime Deal อีกแล้ว เรียบร้อย
มูลค่า 1,000 ล้านเหรียญ โอ้โห เขาบอกว่าจอร์แดนพลาดดีลเนี้ยทำให้เสียรายได้ไปประมาณ 6,000 ล้านเหรียญ โอ้โหแต่อันนี้นี่พีคในพีคคือครั้งที่สามสเตฟเฟนเกอร์รี่ คือไอ้พลาด2คนนั้นน่ะ Nike ยังได้ประโยชน์ แต่จอร์แดนไม่ได้ประโยชน์ ใช่ไอ้นี่คือพลาดในพลาดเพราะสื่อย้อนกลับไปเมื่อปี 2013 ตอนนั้นสเตฟเฟนเคอร์รี่ก็ยังเป็นนักบาสที่แบบเพิ่งขึ้นไม่ได้ดังเท่าทุกวันนี้นะ คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Curry อะเซ็นสัญญากับ Nike แล้วก็สัญญากำลังจะหมด ครับ แล้วก็ถึงเวลาที่ Nike จะต้องเสนอสัญญาใหม่ให้แต่นี่แหละ Nike ก็พลาดแบบไม่น่าให้อภัยเพราะว่า หน้าตนตกกระบาล เซ็นสัญญาใหม่เนี่ยก็ต้องพรีเซนต์ให้เคอร์รี่เนี่ยก็คือเอาสไลด์เนี่ยโผล่แต่เป็นสไลด์ที่ยังมีชื่อเควินดูแรนต์อยู่เลยคือลืมลบก็ยังมีชื่อเควินดูแรนต์ค้างอยู่แล้วคนพรีเซนต์เนี่ยอ่านชื่อเคอร์รี่ผิดจากสเตฟเฟนเป็นสเตฟฟอนเคอร์รี่กับพ่อตอนนั้นก็นั่งฟังแล้วแบบโอ้โหกูแม่งไม่มีค่ากับมึงเลยนี่หว่าสุดท้ายแล้วก็Under Armour เอาไปแดกครับเสนอให้4 ล้านเหรียญต่อปีบวกทำ Signature Shoe ให้ด้วยแล้วก็ทำให้เคอร์รี่เป็นตัวหลักของ Under Armour จนถึงทุกวันนี้เลย โอ้โห เขาบอกว่าตอนนั้น Nike เสนอไปแค่ 2.5 ล้านเอง ซึ่ง Under Armour เสนอให้ 4 ล้านนะ ต้องบอกว่าตอนนั้น Under Armour เนี่ยใหม่มาก ไม่แบบยังไม่ดังเท่าทุกวันนี้มายังแบบเพิ่งขึ้นมาเลย แต่พอได้ดีลกับ Curry เนี่ยทำให้พลิกตีนให้ Under Armour นี่กลายเป็นแบบแบรนด์ต้นๆของสปอร์ตแวร์ในอเมริกาในยุคนั้นเลยนะ คือกลายเป็นว่า Curry เนี่ยก็สร้างตำนาน Curry 1 Curry 2 ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็รองเท้า Curry กลายเป็นไอคอนของวงการ โอ้โห แล้วก็ดู Curry เล่นดิ ใช่ไม่ใช่เทพสามตา อันนี้เทพสามแต้ม กูดู Curry เล่นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยดีลเนี้ยทำให้จอร์แดนเสียไปอีกประมาณ 2-3,000 ล้านเหรียญ นี่แล้วก็ยังมีอีกที่ก็คือไปพลาดศิลปินพวกฮิปฮอปซูเปอร์สตาร์หลายรายเลย นี่เราพยายามข้ามพวกนักกีฬาไปนะเนี่ยมาฝั่งฮิปฮอปกันไม่ ก็หลายคนที่จอร์แดนพลาดไป เริ่มต้นด้วยมหาเทพ Kanye West นะครับผม ก็ตอนนั้นก็ช่วงต้น 2000 ที่คนก็จะเห็น Kanye เนี่ยใส่จอร์แดนบ่อยมาก ใช่ เรียกได้ว่าเป็น signature look ของเขาเลย ตอนนั้นใส่ Air Jordan 3 ที่ใส่บ่อยมาก ใช่เขาบอกว่านี่คือรองเท้าที่เขาใส่แล้วเขาชอบมาก ก็เหมือนอ่อยทอดสะพานให้แล้วแต่ว่าจอร์แดนตอนนั้นคือเอาจริงๆ คือยังไม่ได้คิดจะเซ็นสัญญากับศิลปินเนี่ยคือไปเน้นนักกีฬา ผลคือ Nike ห้าไปแดกเซ็นสัญญากับ Kanye ออก Air Yeezy 1 คืออันเนี้ยก็ตามไปดูกันได้เราทำไว้ใน Yeezy แล้ว ถ้าอยากได้รายละเอียดเยอะกว่านี้ตามไปดูคลิปก่อนๆได้ ใช่ว่ามหาเทพเผาแบรนด์ตัวเองยังไงบ้าง ทราบด้วยมือลบด้วยตีน นะครับก็ไปดูกันได้ ก็เนี่ยก็มีปัญหากับต่างๆนานาสุดท้ายสัญญากับ Nike กับ Kanye ก็จบลง ข้ามฝั่งเลยทีนี้ ครับ ไปอยู่ Adidas ก็อย่างที่เรารู้กัน ไปทำ Yeezy ต่างๆนะ ตัวเลขต่างๆนานาตอนนั้นเนี่ยในปี 2021 Kanye ทำรายได้อยู่ที่เกือบ 2,000 ล้านเหรียญนะ ปีเดียวนะ แล้วถ้ารวมรายได้ตั้งแต่ปี 2015 จนถึง 2022 ที่หมดสัญญาเนี่ย เกิน 10,000 ล้านนะ ที่ทำได้ นี่แหละ เรียกได้ว่าจอร์แดนพลาดอะไรไปนะ คนถัดมาก็ Drake ครับ OVO นั่นเอง ตอนแรกเนี่ยเขามีแพลนที่จะเซ็นกันอยู่แล้ว ใช่ เหมือนเริ่มมาทำคอลแลบกันก่อน ใช่ OVO X Air Jordan ก่อนเขาทำขึ้นมา รุ่น Air Jordan 10 Air Jordan 12 เนี่ย ซึ่งขายดีมาก ก็ตอนนั้นเนี่ยก็มีข่าวลือว่า Drake เนี่ยกำลังมีแพลนจะไป Adidas เพราะว่าตอนนั้นน่ะ Kanye มันทำให้ Adidas บูม Nike มันเริ่มดาวน์ลงแล้ว แล้วโดยเฉพาะยิ่งจอร์แดนเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยที่จะมาทำให้ Hip Hop Culture มันขึ้นมาครับจอร์แดนก็พยายามผลักดันดีลนี้เกิดขึ้น แต่สุดท้ายเนี่ยกำลังจะเซ็นอยู่แล้ว Nike เอื้อมมือคว้าเดคไปก่อซะอย่างนั้น มันเลยทำให้จอร์แดนไม่ได้เซ็นสัญญา แล้วเขาว่ากันว่า 10 ปีพลาดกับเดคไปเนี่ยเสียหายไปประมาณปีละ 200 ล้านเหรียญ หนักหน่วงเหลือเกิน แล้วก็มีอีกหลายคนที่พลาดไป JC อะไรก็อยู่หลายคนนะที่เราไม่ได้พูดถึง แต่หลังจากนั้น จอร์แดนประกาศรีไทร์รอบ 2 ในปี 99 แล้วก็คนก็สงสัยว่าเฮ้ยใครจะมาแบกแบรนด์นี้ต่อจากจอร์แดนวะ ถ้าไม่มีจอร์แดนในสนามแล้วรองเท้านี้มันยังขายได้อยู่ไหม เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนนั้นรองเท้ามันไม่ได้ทำให้เป็นStreet Culture แบบนี้ มันยังเป็นรองเท้าที่พึ่งพาทำให้นักกีฬาใส่เป็นหลักอยู่ มันก็เลยทำให้จอร์แดนเริ่มเสื่อมความขลังลงไป จอร์แดนเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยแบรนด์กูเริ่มถดถอยละไม่ทำอะไรใหม่ละเอารุ่นเก่าที่มันขายได้ขายดิบขายดีเนี่ยแต่คนยังอยากได้อยู่เอาออกมาปัดฝุ่นแล้วทำขายใหม่พวก Air Jordan 1 Air Jordan 3 Air Jordan 11อะไรเนี่ยคนยังใส่อยู่คนยังหาเรื่อยๆเพราะตอนนั้นทำเท่าไหร่ก็หมดมันไฮป์ไง ก็เลยเอามาทำใหม่ ก็เลยทำใหม่คราวนี้ทำมา
เยอะเกิน อ๋อ over supply ใช่ ก็กลายเป็นว่าไม่กลายเป็นของหายากแล้ว ใช่ มันเหมือนลิมิเต็ดแต่มันก็ไม่ลิมิเต็ดจริงๆเพราะเดี๋ยวมันก็ออกใหม่เดี๋ยวมันก็ออกใหม่ใครก็ซื้อได้มันเลยทำให้ความขลังความ hype ของ Jordan ตอนนั้นน่ะมันก็ลดลง อา และยิ่งช่วงนั้นน่ะแบรนด์อื่นมันตีขึ้นมา อ๋อ Adidas พวกอะไรพวกเนี้ยมันก็ออกใหม่ๆมาทำให้ภาพจำของคนรุ่นใหม่มองว่า Jordan แม่งเป็นรองเท้าของคนรุ่นเก่า อา มันแก่ มันทำให้รองเท้า Jordan มันกลายเป็นแค่รองเท้าสำหรับนักกีฬาเป็น performance shoe ไม่ได้เป็น sneaker อืม คัลเชอร์อย่าง คือ ทุกวันนี้ ทุกคนก็พูดถึงแต่ Yeezy กันทั้งนั้น ใช่ แต่ก่อนคนหาให้มา Jordan ออกมาหาๆๆตอนนี้ไปเอาต์เลตก็เจอ อา เพราะมันขายไม่ได้ เพราะคนตามหาแต่ Yeezy ปี 2016 อะ Adidas เนี่ยแซง Jordan ขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 ของสนีกเกอร์นะ รองจาก Nike เท่านั้นเอง ทำให้ Jordan เนี่ยมองว่า เฮ้ย อนาคตจะเป็นยังไงวะ มันจะตายแล้วหรือเปล่า Jordan จะทำยังไง จะปรับขึ้นมายังไงบ้าง สุดท้าย Jordan แม่งกลับมาจริง คดีพลิก ๆ พลิกแต้ แต้แด่ๆเลย คราวนี้แม่งพลิกแบบโหดชิบหาย โอ้โฮ เขามีเรียกได้ว่าการทำการตลาดรูปแบบใหม่ เห็นการคอลแลบของแบรนด์และ Jordan เริ่มหันไปเห็นคนหนึ่ง อ้าว ก็เห็นจาก Kanye นี่แหละ พอเห็น Kanye อ้าว คนถูกข้างๆ Kanye เว้ย ก็คือ Virgil Abloh โอ้โฮ คือคนที่ทำให้ Air Jordan กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ผงะงั้มทำโลกอีกครั้งหนึ่งครับ เราทำไปแล้วเนาะเรื่อง Air Jordan กับ Off-White เนี่ย The 10 เนี่ยเราทำไปแล้วในเขต Virgil Abloh ก็ไปอ่านมัน ดู ได้ รายละเอียดเต็มๆ ก็ไปดูที่คลิปนั้นก็ได้ แต่ว่าคร่าว คร่าวๆ คือเขาเนี่ยรัก Jordan มากๆ ฉะนั้นก็เลยเป็นจุดเชื่อมสะพานว่าเขาอยากทำให้ Jordan เนี่ยมันเป็น High Street Fashion ขึ้นมาก็เลยจับมือกันปล่อยตัวแรกออกมา AJ1 Chicago โอ้โฮ ใส่รายละเอียดนู่นนี่นั่นต่างๆ นานา โคตรแล โคตรสุดยอด พอเห็นปุ๊บ Sneakerhead ทุกคนแบบ เย็ดเข้ Jordan กลับมา นี่แหละสิ่งที่คนมองหา ราคาเปิดอยู่ที่$190 ตอนนั้น 7,000 บาท 7,000 ตอนนั้นก็ว่าแพงแล้วรองเท้า แพงแล้ว รีเซล 200,000 300,000 เนี่ยพีกสุดๆ ขึ้นไป 500,000 แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะร่วง เพราะมันไม่มีอีกแล้ว เพราะ Virgil เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว ไปแล้ว ก็จุดเด่นก็อย่างที่เรารู้นะ Zip tie มีตัวอักษรนู่นนี่นั่น ก็รายละเอียดตามไปดูที่คลิปที่เราทำไปแล้วได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง พอเห็นตัว The 10 เนี่ยมันประสบความสำเร็จ Jordan มองเห็นช่องทางการตลาดแล้วว่า เฮ้ย ไป Luxury ดีกว่า ไป Luxury ไปขายคนรวยดีกว่า ซึ่งอันเนี้ยเป็นรองเท้าในฝันของโอ๊คเหมือนกัน ก็คือ Dior Jordan ครับ เป็นตัวโอ้โฮเรียกได้ว่าแม่งเป็นตัวที่ Mbappé แม่งใส่อะตัวเนี้ยโอ๊คจำได้แม่งออกมาทั้งตัว Low กับออกมาทั้งตัว High สีเทา เปิดราคาที่ $2,000 อยู่ที่ประมาณ 70,000 บาท แค่ราคาเปิดนี่ก็ อื้อฮือ ไม่ซื้อแล้ว ใช่ ซื้อไม่ไหวแล้ว ยิ่งเจอ resale เข้าไปนี่ก็ โอ้โฮ ราคารีเซลพุ่งไปที่ 500,000 บาท ครับ โอ้โฮ เนี่ยแหละทำให้ นี่แหละ Jordan แม่งกลับมา กลายเป็นว่า Jordan กลับมาอยู่ในโลกแฟชั่นอีกครั้งหนึ่ง คนเริ่มหันมาสนใจสนีกเกอร์มากขึ้น ไอ้ The 10 เนี่ยมันปลุกกระแส Jordan คราวนี้ Travis Scott ก็โผล่มาเราว่าตอนนั้นน่ะไม่มี Virgil แล้ว Travis Scott ก็เป็นตัวตายตัวแทนที่ Jordan มองว่า เฮ้ย คนนี้อาจจะมาสานต่อความสำเร็จของ Virgil ได้ Travis Scott เนี่ยตอนนั้นแม่งทำอะไรก็เป็นกระแส ใส่อะไรขึ้นเวทีคนก็จ้องมองส้นตีนว่าใส่อะไรวะ คือเขามองว่า Travis Scott เนี่ยแม่งเป็น Sneakerhead ตัวจริง เขามีความสัมพันธ์อันดีกับJordan อยู่แล้วด้วย ใส่มาตลอด เป็นติ่ง Jordan ว่าง่ายๆฉะนั้นก็เลยเนี่ยทำออกมา จุดเด่นของ Travis Scott กับ Air Jordan คือ Reverse Swoosh เนี่ยก็เนี่ยเป็นเสน่ห์ของเขาที่เอาโลโกมากับหัวประมาณว่าเนี่ยคือความโชว์ความเป็นขบถ ตัวที่สร้างชื่อให้กับ Air Jordan Cactus Jack เนี่ยก็คือตัว AJ1 Travis Scott Line ในปี 2019 นะครับ ก็ราคาขายอยู่ที่$175 เท่านั้น 6,000 กว่าบาท ก็รีเซลก็ 200,000 ในวันถัดไป 200,000 กว่าบาท และอีกคู่เด็ดเลยคือตัว Fragment ทำกับตัวพ่อของญี่ปุ่น ใช่ Fujiwara รีเซลพุ่งไปที่ 200,000 โอ้โฮ บวกนะ ขึ้นอยู่กับสภาพ ขึ้นอยู่กับไซซ์ เรียกได้ว่าเป็น เหมือนเป็นตัวแบก ใช่ เพราะว่า Travis มันไม่ได้ทำแค่ Jordan มันมี Air Force 1 ด้วยทำมากับ Nike ด้วย ฉะนั้น Nike กับ Jordan ก็ประคบประหงม Travis Scott อย่างดี ทำให้ Jordan เนี่ยแซง Yeezy Adidas กลับมาผงาดในวงการสนีกเกอร์อีกครั้งหนึ่ง กลับมาเป็นเบอร์ 2 อย่างไร้คู่แข่ง ทิ้ง Adidas ไปแบบไม่เห็นฝุ่น ครับ แล้วก็สิ่งที่ทำให้
จอร์แดนเนี่ยเป็น culture ของชาวฮิปฮอปก็คือเนี่ยมันมีประวัติเรื่องของความเป็นขบฏตั้งแต่ปี 85มันยิ่งทำให้แรปเปอร์มันก็อยากใส่จอร์แดนเบรกใส่ขึ้นเวที Eminem ใส่ Travis Scott ใส่ Kanye เองก็ใส่ Eminem Kendrick ก็ใส่ทุกคนใส่หมดทุกคนมีไปดูเลยว่าแรปเปอร์ทุกคนแม่งก็มีจอร์แดนอยู่ที่บ้านแน่นอนการันตีเลยจอร์แดนเนี่ยมันไม่ใช่แค่รองเท้าแม่งเป็นไอคอนิกของความคูล ใช่ ความเท่มันเป็นซิมโบลิกของสตรีทแวร์และวันนี้จอร์แดนคือแบรนด์ที่สร้างเงินได้ปีละเป็นแสนล้านบาทนะและยังคงครองใจสนีกเกอร์เฮดรุ่นใหม่ๆ ทั่วโลกรองเท้าที่เกิดจากคนคนเดียวใส่เล่นบาสแม่งกลายมาเป็นสัญลักษณ์สตรีทแวร์ฮิปฮอปและปัจจุบันแม่งกลายเป็นลักชัวรี่แฟชั่นไปพร้อมกันได้เนี่ยโอ้โห แม่งสุดยอดมากๆ แล้วถ้ามีงบพอจะเลือกคู่ไหน The 10 Dior หรือจะเอาตัว OG Chicago ไหมหรืออยากได้ตัว Dynasty ตัวไหนคอมเมนต์กันมาครับนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนจอร์แดนหรือ Sneakerhead ทุกคนนะครับก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วย นะครับก็ฝากมาเป็นเมมเบอร์กันเยอะๆนะครับภูมิใจมากๆซุปเปอร์แตงกันมาได้นะครับแล้วก็ขอบคุณเมมเบอร์ทุกคนนะครับคุณ Trouble คุณ WNCH คุณ Bonnie คุณ Daniel Fraser เซเลบกายมังกี้เฮเตอร์โคลคุณเล็กไปโตคุณบูวายคุณอภิสิทธิ์คุณมิสมินิมิมิมิคุณเจชานนท์คุณกั้งคุณอัสคาแล้วก็คุณบุดดี้เดฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามก็ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย